วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาอีกแล้วนะคะพี่ฝนก็พาเข้าป่าอีกแล้ววันนี้ค่ะมาเก็บเห็ดนะคะ เมื่อกี้นี้ลืมถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เจอแผงเบลเลอร์เลยเรียกเพื่อนมาเก็บไม่เป็นไรค่ะเหลือนิดๆหน่อยๆเรามาดูกันนะคะ นี่พี่ฝนได้นี่ค่ะ เห็ดเหลืองนะคะแคนตาแลนวันนี้หวังว่าคงจะถ่ายดีกว่าเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ปิดแฟลชดอกกำลังน่ารักนะคะนี่ค่ะไม่บานมากแล้วก็ไม่ตูมมากนะคะเอาอีกแล้วพอถ่ายวิดีโอ ฝนเริ่มมาอีกแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะจะพยายามถ่ายให้ดูนะคะวันนี้เรามาป่าใหม่กันไม่ป่าใหม่หรอกค่ะป่าเก่านะคะที่มาเมื่อ2 วันที่แล้วแต่ว่าเดินเข้าไปลึกอีกอะค่ะลึกกว่าที่เดิมนะคะนี่ค่ะนะคะวันนี้เหมือนเดิมค่ะมาทีไรก็ฝนตกตลอดนะเจอฝนตลอดชื่อฝนก็เจอฝนตลอดนี่ค่ะหมกอยู่ใต้นี่ใต้พงหญ้าใต้ป่าอุ๊ยนะคะยังไม่ได้ตัดนะคะวันนี้เหมือนเดิมพี่ฝนมาแบบรีบๆตลอดมานี่ค่ะแคนตาแลนดอกใหญ่ๆเก็บไปหมดแล้วไม่เหลือดอกใหญ่ให้ดูเลยดูแต่ในถังก็แล้วกันนะคะนี่ค่ะเหลือแต่ดอกเล็กๆเนาะฝนเริ่มรินอีกแล้วทุกครั้งเลยตลอดโอ้ยมองหาที่อื่นมีอีกไหมที่เป็นแผงๆก็ได้แต่ทีละดอก2 ดอกนะคะนี่ค่ะโอเคเดี๋ยวว่าเจอที่ไหนใหญ่ๆป่าใหญ่ๆเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูใหม่นี่ค่ะมาเจออีก2 ดอก sorry raining นี่สภาพไม่ค่อยดีเอาไปก่อนนี่อยู่ใต้ไม้คุณเธออยู่ใต้ไม้เอ้าเฉือนไม่โดนอีก โอเคเพื่อนมาเจออีกกลุ่มหนึ่งนะคะนี่ค่ะเหลืองเลยเห็นไหมนี่เราก็มาเจอนี่เห็นไหมคะนี่เก็บกองไว้ดอกกำลังสวยค่ะไม่บานมากกำลังพอดีแต่ก็เริ่มจะบานแล้วถ้าเราไม่เจออีกสักวัน2 วันก็จะอมน้ำนั่นแหละค่ะนี่ค่ะกำลังสวยนะคะโอเคไปต่อเลยนี่ค่ะเพื่อนๆเจอแล้ว
นี่นะคะดูเก็บกองไว้ก่อนเดี๋ยวก็เก็บใส่ถังที่หลังเพราะว่าฝนมันตกรีบเก็บรีบเดินนะคะมีเวลาน้อยมาทีไรก็รีบตลอดเลยอะโอเคแล้วเราก็เจอตรงนี้อีกกลุ่มนึงเดินตาลายนิดนึงนะคะนี่ค่ะเห็นไหมนี่เหลืองๆนี่ใช่หมดเลยนะคะนี่ค่ะนี่มีดก็เอามานะคะแต่ไม่ใช้ดูสิคนอะไรโง่จริงใช้มีดตัดขาก็ดึงจึ๊กแต่ว่ามือนึงถือโทรศัพท์นะคะก็เลยแบบว่ามันใช้2 มือไม่ได้นี่จะชอบอยู่ในมอสนะคะนี่ค่ะนี่อีกดอกค่อนข้างจะสวยนะคะแล้วก็มาเจอเห็ดไอ้นี่ด้วยนะน้องเหลืองมากับเพื่อนวันนี้เพื่อนมาคนฟิลิปปินส์นะคะ Hi มาเจอ Hi Hello มาอยู่สวีเดนได้วีพร้อมกันไม่ได้พร้อมกันหรอกได้ทีหลังนิดหน่อยพามาเก็บเห็ดซะเลยระหว่างรอการไปโรงเรียนได้เห็ดสีชมพูนะคะกับสีม่วงบ้างแล้วแต่ว่าตอนที่เก็บอ่ะไม่ได้ลงให้ดูเพราะว่ามันฝนมันรินจะเลือกเอาแต่ขาสูงๆนะคะวันที่บ้านมีเยอะแล้วก็เลยแบบจะเลือกหน่อยให้เพื่อนเก็บไปเพื่อนเพิ่งมาไงเห็นไหมคะจะมีแดดนิดแล้วก็ฝนรินหน่อยๆ Here take You don't like? I have a lot Okay. โอเคไปต่อเลยค่ะนี่ค่ะเรามาเจออะไรเร็วนี่ใช่หมดเลยโอ้ยดีใจนี่เดี๋ยวเก็บทีละหน่อยนี่ค่ะเก็บกองไม่เลยเดี๋ยวเพื่อนแย่งเห็นแล้วไม่ใช่เขาเก็บอยู่ข้างล่างนู่นน่ะข้างล่างก็มี แต่เราวิ่งเก็บข้างบนนะคะมันอยู่บนเนินล่อสายตาได้ไงเนี่ยชอบแบบนี้มากกว่าถ้าใหญ่มากก็ไม่อยากได้นะคะชอบเก็บแบบยังไม่บานมากอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยดีใจจังเลยนี่นะคะเก็บกองไว้ Here come here up get that so many บอกให้เขาเก็บไปเลยนี่ดอกใหญ่มาก You be careful broken easy too soft not too much light but I get anyway นี่
ไปแย่งก่อนเป็นแผงเลยนะคะกำลังสวยอ่ะ good size not too small and not too big I like it nice one นี่ค่ะนะคะสวยมากเก็บกองไว้ก่อนคนโลภ you be careful with this one is cannot near your hand now yeah you don't get that one poison yes. เหมือนเจอทองเลยนะคะ like I see the gold very good color I look so far นี่ได้การแล้วเดี๋ยวไปกันต่อเลย I think we have big one. แล้วก็มาหลังจากเก็บแคนตาแลนข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็ลงมานี่ค่ะเจอน้องขาเหลืองนะคะเก็บไว้ก่อนเยอะมากเลยอ่ะเยอะจนแบบว่าทำไมคนอื่นไม่มาป่านี้บ้างเนี่ยค่ะเดี๋ยวตัดขานะคะวันนี้เห็ดนี้จะตัดขานะคะแต่เห็ดขาเหลืองแคนตาแลนไม่ตัดนะคะวันนี้ตัดขาไปเลยเลือกเอาแต่โอ้ยเหยียบนี่ค่ะวันนี้เก็บสะอาดนิดนึงเพราะว่ามีเพื่อนมาไม่รีบค่ะวันนี้นี่แดดส่องด้วยเงาบางนิดนึงอุ๊ยต้นอวบแต่ทำไมขาสั้นจังเลยอะแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเห็ดนี้นะคะกินได้นะคะนี่ค่ะกลมๆเห็นเขาลงใน YouTube กันว่าเป็นเห็ดที่กินได้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้อะค่ะแต่รู้ว่ากินได้แค่นั้นเองเยอะมากค่ะตรงนู้นอะที่ข้างล่างที่ผ่านมายิ่งเยอะเลยนี่ค่ะเก็บกองวันนี้เก็บกองวันนี้จะเอาแค่กระป๋องเดียวนะคะเห็ดอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวไปต่อกันค่ะเนี่ยดูสิเยอะมาก